อนเป็นเสียได้เร็วมากจะอยู่ในไอตัวพัฒนาร่วมแบบหรือว่านอกเขาอัพจากผมตรงท้ายด้วยในวันนี้นะครับทางสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยนะครับได้จัดงานแสดงความยินดีกับนักกีฬาของเรานะครับที่ไปแข่งกีฬาซีเกมครั้งที่30ที่ประเทศฟิลิปปินส์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโดยนักกีฬาของเราเนี่ยได้เป็นเจ้าเหรียญทองนะฮะกล่าวคือเราได้รับเหรียญทอง5เหรียญเหรียญเงิน2เหรียญแล้วก็เหรียญทองแดง2เหรียญสรุปได้ว่านักกีฬาแข่งเรือใบของเราเนี่ยที่ไปแข่งในคราวนี้ทุกคนมีเหรียญกลับมาหมดนะฮะซึ่งเป็นไปตามที่เราได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้นะครับคือเราจะต้องได้เหรียญทุกรายการที่เราส่งไปนะครับนักกีฬาเราก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับการที่สมาคมเนี่ยเราได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งในครั้งนี้นะครับก็ด้วยความสนับสนุนอย่างดียิ่งนะฮะจากบริษัทปตท.สผ.นะครับได้การสนับสนุนให้การสนับสนุนทางสมาคมมาต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะครับสร้างสมประสบการณ์ในการแข่งขันได้จัดหาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจนเป็นความสำเร็จซึ่งผมก็ต้องขอบคุณทางปตท.สผ.เป็นอย่างยิ่งครับทางปตท.สผ.นะครับเราก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทางคณะนักกีฬาเรือใบนะครับได้ประสบชัยชนะในทุกรายการนะครับได้มา5เหรียญทอง2เหรียญเงินแล้วก็2เหรียญทองแดงในทุกประเภทกีฬานะครับก็เราถือว่าเราเป็นเจ้าของซีเกมในครั้งนี้ก็สำหรับการสนับสนุน สมาคมกีฬาเรือใบนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์นี้ก็ทางปตท.สผ.เราได้สนับสนุนมาเป็นเวลาร่วม14ปีแล้วนะครับการที่ปตท.สนับสนุนในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทางกองทัพเรือนะครับที่จริงๆก็ท่านก็เป็นผู้สนับสนุนหลักในการแข่งขันกีฬาเรือใบเท่าที่ผ่านมาครับ